เรื่องไหนที่ว่าใหญ่เรื่องไหนที่ว่าฮอตกรองข่าวเช้านี้พร้อมรายงานเชิงวิเคราะห์ข่าวและสถานการณ์ปัจจุบันโดยสมฤทัยทรัพย์สมบูรณ์และอัธยุทธบุตรศรีภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น. ถึง 8:00 น. ทาง FM 102 www.nationradio.co.th Facebook Nation Radio Fanpage และแอปพลิเคชัน Nation Radioวิทยุเนชั่น FM 102 เมกะเฮิรตซ์ให้คุณได้อัปเดตการแข่งขันกีฬาทั้งในและต่างประเทศอย่างเต็มอิ่มไม่ว่าจะนัดไหนฟาดแข่งกับใครหรือเมื่อไหร่เราพร้อมวิเคราะห์วิจารณ์โดย6หนุ่มมากประสบการณ์จากสยามกีฬาเต็มอิ่ม2ชั่วโมงเต็มทุกวันเสาร์บ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นในรายการกีฬาไทยกีฬาโลกกับสยามกีฬาแมตช์ไหนยังค้างคาเราพร้อมตอบทาง FM 102 หรือฟังออนไลน์และย้อนหลังได้ที่ www.nationradio.co.th และ Nation Radio Application รายการเช็คอินกินเที่ยวโดยอรสมกับเจมส์ถนัดสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณผู้ฟังค่ะพบกับเรา2คนนะคะในรายการเช็คอินกินเที่ยวค่ะใช่ครับรายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปดูหนังฟังเพลงกินของอร่อยพร้อมกับพาเที่ยวไทยในสไตล์ของอรสมแล้วก็เจมส์ถนัดนั่นเองสลับกันเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะเรียกชื่ออรสมบ้างอะไรบ้างก็อยากจะเจมส์ถนัดบ้างอะไรบ้างเมื่อวานน้องเจมส์เราพาคุณผู้ฟังไปดูหนังกันเรียบร้อยแล้วนะคะใช่แล้วครับวันนี้ค่ะวันอาทิตย์เราก็พาคุณผู้ฟังไปเที่ยวบ้างจริงด้วยพี่ส้มเป็นท็อปิกของวันอาทิตย์ของเราเลยนะไม่ว่าจะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่ไหนที่โน่นที่ไหนที่นี่ที่นี่ จะพูดให้งงทำไมใช่ไหมจริงๆเป็นประจำอย่างนี้วันนี้วันอาทิตย์ที่2เมษายนครับผมเจอกันแบบนี้ทาง FM 102 เวลา 7:30 น. ถึง 8:00 น. ครับใช่แล้วล่ะค่ะเวลาเดิมแบบนี้เลยนะคะจริงๆด้วยฮะตื่นขึ้นมานิดนึงทำไมยังรู้สึกว่าแบบงงเงียเปิดเลย FM 102 จ้าคุณจะตาสว่างทันทีเพราะว่าเสียงของเรา2คนน่ารำคาญมากนะจุดนี้อย่าไม่ควรจริงๆเสียงเราก็เป็นเสียงที่ไพเราะเพราะเพลงน่าฟังใครบอกอ่ะบอกตัวเองบอกตัวเองทุกอาทิตย์เป็นคนคิดในแง่บวกนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นต้องบอกว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะไม่สามารถฟังได้ทางวิทยุทำยังไงดีสามารถฟังออนไลน์ได้คุณผู้ฟังตอนนี้ฟังออนไลน์ได้นะคะใช่ครับ www.nationradio.co.th ครับผมใช่ค่ะหรือว่าจะฟังผ่านในมือถือก็ได้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่า iOS เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันของเราเลยแค่เซิร์ชคำว่า Nation Radio เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Nation Radioแล้วก็กดดาวน์โหลดเข้ามาได้เลยดาวน์โหลดมาเลยนะใช่ค่ะแค่นี้ก็จะสามารถฟังเรา2คนได้ใช่และอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ฟังอยากจะเข้าไปฝากคำถามหรือว่าจะไปโพสต์รูปก็ได้หรือว่าจะแนะนำที่เที่ยวให้เราแบบพาไปหน่อยอะไรอย่างนี้ครับไปที่แฟนเพจของเราครับผมเช็คอินกินเที่ยวเซิร์ชเป็นภาษาไทยนะคะใน Facebook ครับตามด้วย FM 102 ภาษาอังกฤษครับง่ายๆนะเช็คอินกินเที่ยว FM 102ถ้าคุณใช้ Facebook อยู่ตอนนี้เซิร์ชเลยค่ะแล้วกดถูกใจเรา2คนและอย่างที่น้องเจมบอกคือคุณสามารถมาติติงมาคอมเมนต์หรือจะมาบอกว่าเอ้ยฉันอยากไปที่นี่วางแผนได้ไหมมีที่ไหนที่น่าสนใจตอบช้าตอบเร็วแต่ว่าตอบแน่นอนค่ะใช่และที่สำคัญถ้ามีกิจกรรมดีๆเราก็จะเอาไปฝากไว้ในแฟนเพจด้วยคุณผู้ฟังก็จะรู้ก่อนใครเลยนะฮะใช่ค่ะน้องเจมจ๋าต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าหน้าฤดูผลไม้อร่อยจริงๆด้วยคุณอรสมช่วงนี้เดินไปทางไหนก็เจอแต่ข้าวเหนียวมะม่วงฮะไม่ว่าจะมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงน้ำตกมีป่ะเดี๋ยวนะมะม่วงน้ำตกก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้ไงมะม่วงน้ำตกไก่ย่างก็ได้ไปอีกก็อร่อยกันไป2คนเลยคนอื่นเขาไม่กินกับเราไม่กินน้องเจมจ๋าวันนี้ก่อนเข้าเรื่องเกี่ยวกับเที่ยวเนี่ยครับเราเอาของบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณผู้ฟังจ้าเป็นอะไรฮะเนี่ยเป็น gift voucher เราแจก gift voucher อีกแล้วแจกกันเลยสำหรับคนที่ชอบมะม่วงนะคะมิสเตอร์โดนัทจ้าน้องเจมเขาก็ได้เอา gift voucher มาแจกให้คุณผู้ฟังในรายการของเราเพราะว่าตอนนี้มิสเตอร์โดนัทเขามีมะม่วงน้ำดอกไม้คัดพิเศษหอมหวานทำให้แบบ
แบบอร่อยอ่ะอร่อยมากคืออร่อยมากเป็นมะม่วงมีรูน้องเจมมะม่วงอะไรมีรูครับมะม่วงที่มิสเตอร์โดนัทนี่แหละที่ว่ามีรูนะสัมผัสความอร่อยกับมะม่วงที่มิสเตอร์โดนัทเลดแมงโก้นี่เขามาเลยครับมากันหลายแบบหลายรสชาติกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามีทั้งแมงโก้ริงนะฮะท็อปปิ้งครีมมะม่วงน้ำดอกไม้พร้อมเนื้อมะม่วงสุดหอมหวานดับเบิลแมงโก้อันนี้เป็นอีกแบบนึงนะอีกแบบนึงนะท็อปปิ้งพร้อมไส้ครีมมะม่วงน้ำดอกไม้อร่อยเต็มคำครับใช่ค่ะแล้วก็ยังมีแมงโก้ครัมเบิลเค้กนะคะเป็นท็อปปิ้งครีมมะม่วงน้ำดอกไม้โรยวานิลาครัมเบิลแล้วก็เนื้อมะม่วงสุดหอมหวานและตามติดไปด้วยแมงโก้ช็อกโกเค้กเคลือบช็อกโกแลตแบบรสมะม่วงด้วยนะน้องเจมแล้วโรยไปด้วยอัลมอนด์อบกรอบแบบกินเข้าไปแล้วแบบงาบหิวเลยอ่ะเอฟเฟกต์ก็มาเองอะไรเองทำเองงับสุดท้ายงับเองนะสุดท้ายเลย Mango Flocky Chew นะครับเคลือบด้วยช็อกโกแลตครับรสมะม่วงโรยอัลมอนด์อบกรุบกรอบด้วยใช่ครับไปเลยจ้าบ่ายนี้ไปมิสเตอร์โดนัทค่ะเขามีวางตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่31พฤษภาคมเลยใช่วันนี้คุณไปคุณก็ไปเจอละที่เคาน์เตอร์มะม่วงคุณจะได้กลิ่นมาก่อนเลยเพราะว่าเขาหอมมากเราได้ชิมกันแล้วนะพี่ส้มก็คือเป็นมะม่วงที่มีกลิ่นมะม่วงหอมมากเปิดกล่องมาต้องบอกว่าอุ้ยหอมจริงๆฮะเนาะเพราะว่าโดนัทอื่นๆของมิสเตอร์โดนัทเนี่ยก็อร่อยอยู่แล้วแต่อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านในช่วงนี้นะคะก็คือเป็นมิสเตอร์โดนัทเลดแมงโก้ค่ะไปกันเลยทุกสาขานะจ๊ะไปกันเลยครับเรามีกิฟต์วอเชอร์มาแจกกันในวันนี้ใช่ไหมฮะง่ายๆง่ายเลยคุณผู้ฟังเราแจกกันทั้งหมด2รางวัลละ200 บาทใช่เป็นบัตรกำนันมูลค่า100 บาท2ใบนะครับใช่ค่ะให้ไปใช้บริการซื้อมิสเตอร์โดนัทได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ที่ออกมาคือเลดแมงโก้หรือจะเป็นโดนัทอื่นๆก็ได้กติกาง่ายๆจากน้องเจมจ๋าให้คุณผู้ฟังนะส่ง SMS เข้ามาเลยเพียงพิมพ์คำว่ามิสเตอร์โดนัทแค่นี้สั้นๆแต่ก่อนที่จะส่งมาอย่าลืมพิมพ์ NR ค่ะถ้าเกิดว่าต้องพิมพ์ NR เว้นวรรคตามด้วยมิสเตอร์โดนัทส่งมาที่ 4240666 ใช่แล้วนะครับคุณผู้ฟัง NR ภาษาอังกฤษนะครับตามด้วยมิสเตอร์โดนัทคุณจะพิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะฮะส่งมาที่ 4240666ใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราแจกไปเลยแรนดอมหมายเลขที่ส่ง SMS เข้ามาร่วมนะคะแล้วก็จับแจกไปแล้วเป็นง่ายๆเราจะส่งผ่านไปรษณีย์ไปให้คุณนะครับใช่ค่ะพูดถึงเรื่องกินไปเรียบร้อยทีนี้เรามาถึงเรื่องเที่ยวกันบ้างเจมจ๋าใช่อย่างที่บอกวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งจะมาคุยกับเราในรายการวันนี้ครับใช่ค่ะทุกทริปนะที่พี่ไปก็มีการใช้บริการของเรือพาไปดำน้ำตามจุดต่างๆนู่นนี่นั่นซึ่งต้องบอกว่ามีบริษัทเรือดำน้ำแบบนี้มีหลายบริษัทมากแต่วันนี้พิเศษจริงๆเพราะว่าพี่ได้เชิญ Destination Service Manager ของบริษัท Love Andaman มาพูดคุยกัน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ถ้าคุณได้ไปร่วมทริปกับเขาเนี่ยประทับใจสุดๆจริงๆเราขอต้อนรับเลยแล้วกันนะคะน้องเจมกับคุณสริยารัตนภูมิหรือคุณมิวสิกค่ะสวัสดีค่ะคุณมิวสิกสวัสดีครับอยู่กับคุณส้มกับคุณเจมนะฮะค่ะเรียกสั้นๆว่าคุณมิวสิกแล้วกันเนาะเรียกมิวสิกสะดวกกว่าค่ะได้ค่ะคุณมิวสิกค่ะนิดนึงวันนี้เราพาไปเที่ยวกับ Love Andaman ค่ะอยากทราบว่าทาง Love Andaman เนี่ยเขาเปิดเส้นทางท่องเที่ยวแบบเป็นเส้นไหนบ้างอะคุณมิวสิกตอนนี้นะคะของ Love Andaman นะคะที่มีให้บริการอยู่นะคะเราก็แบ่งเป็นสาขากันก่อนเพราะว่าตอนนี้ destination เราเยอะมากเลยเรามีทางฝั่งทับละมุค่ะนะคะหรือว่าจังหวัดพังงานะคะก็สำหรับเส้นทางนั้นเนี่ยเราจะมีทั้งหมด2เส้นทางนะคะก็คือเป็นเกาะซิมิลันกับเกาะสุรินทร์ค่ะค่ะแล้วเส้นทางนี้เวลาถ้าแบบคนผู้ฟังอยากไปเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะคะสำหรับเส้นทางนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นนะคะของแพ็กเกจของเลิฟพนมันเนี่ยถ้าเป็นอย่างซิมิลันเนี่ยราคาสตาร์ทอยู่ที่ 2,500 ค่ะค่ะ 2,500 โอ้ก็โอเคนะครับราคาดีค่ะแล้วก็บริการดีด้วยอันนี้ยอมรับเลยค่ะแล้วมีเส้นทางอื่นแนะนำไหมคะแล้วก็เป็นเส้นทางของภูเก็ตค่ะอย่างของภูเก็ตตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัวที่เป็นทริปนะคะทั้งหมด3เกาะด้วยกันนะคะก็คือมีทริปเกาะไม้ท่อนนะคะราชาไม้ท่อนแล้วก็เกาะรอกค่ะเกาะรอกด้วยใช่ไหมคะแต่ว่ามีรูทที่กำลังจะเปิดล่าสุดเลยนะคะก็คือ
เปเรตตั้งแต่วันที่เดี๋ยวเรากำลังจะโอเปเรตวันที่3นี้นะคะก็จะเป็นรูท PP ค่ะเป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยเป็นรูทใหม่ล่าสุดอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเราสองคนพักร้อนหนีงานไปเลยไปเที่ยวกันเลยกับเลิฟอันดามันนะอย่างนั้นกันไปทดลองรูทใหม่เขาว่าเป็นยังไงอยากไปดู PP เหมือนกันค่ะแล้วมีเส้นทางไหนต่อคะที่แบบทางเลิฟอันดามันเปิดเป็นทางฝั่งระนองค่ะค่ะก็ระนองตอนนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นน้องใหม่มาแรงเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นรูทจากระนองแล้วก็ข้ามไปเที่ยวทะเลพม่านะคะจะมีทั้งหมด2เส้นทางนะคะก็จะมีเกาะมังกรซึ่งดำน้ำสวยมากแล้วก็เป็นเกาะนาโอพีค่ะซึ่งนาโอพีเนี่ยบอกเลยว่าน้ำใสมากอุยตายฟังแบบนี้คุณมิวสิกจ๋าลางานเดือนนึงเลยค่ะน้องเจมส์ไปกันทั้งเดือนเดี๋ยวนิดนึงถามจะอุ๊ยตายแล้วคุณมิวสิกทำไมเส้นทางน่าเที่ยวอย่างนี้ยินดีค่ะถ้าสมมติว่ามีโอกาสจะได้มาเที่ยวแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะโอ้ยน่ารักสุดอ่ะแล้วอย่างนี้คุณมิวสิกถ้าสมมติว่ามีแบบบริการเรืออย่างเดียวกับแยกที่พักอะไรอย่างนี้ไหมฮะว่าแตกต่างในราคาแพ็กเกจหรือเปล่าสำหรับของเรือพนัมันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีแพ็กเกจรวมโรงแรมด้วยค่ะสำหรับในส่วนโปรโมชั่นใช่ก็คือจะเป็นช่วงงานไทยเที่ยวไทยนะคะหรือว่าเป็นแบบโปรดีๆที่ออกมาทางหน้า Facebook ของเลิฟอันดามันนะคะก็จะต้องบอกว่าราคาที่รวมโรงแรมด้วยเนี่ยเป็นราคาที่พิเศษจริงๆใช่แล้วก็เราส่วนใหญ่เนี่ยก็คือกับทางโรงแรมเนี่ยเหมือนกับเป็นพาร์ทเนอร์กันเป็นเพื่อนเป็นบราเธอร์กันนะคะก็ในตอนนี้เรามีโรงแรมที่ร่วมโปรกับเราอยู่ประมาณ70โรงแรมด้วยกันนะคะค่ะโอ้ยเยอะเหมือนกันเนาะให้ลูกค้าได้เลือกเลยก็คือตามใจลูกค้าคือทางเลิฟอันดามันก็จะขึ้นมาเลยว่าถ้าคุณไปที่นี่แพ็กเกจเท่านี้ราคารวมที่พักแล้วมีโรงแรมไหนบ้างที่ให้เลือกถูกต้องไหมคะใช่ค่ะก็อย่างราคาเริ่มต้นนะคะก็ของโรงแรม3 วัน 2 คืนนะคะแล้วก็รวมกับทริปของซิมิลันนะคะเรามีสตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 กว่าบาทขึ้นไปรวมทริปแล้วด้วยก็คือรวมค่าเรือแล้วนะรวมที่พักแล้วด้วยนะใช่ใช่ค่ะคืออย่างบางทีเราไปเองเนี่ยแค่ 2,500 นี่ค่าโรงแรมก็ไม่พอแล้วไม่พอแล้วแล้วก็ไหนจะค่าเรืออีกที่จะพาให้คุณไปถึงจุดดำน้ำใช่ต้องบอกว่าไม่ใช่หาที่ไหนได้ง่ายๆนะจริงๆครับโอ้ต้องบอกว่าเลิฟอันดามันนี่แบบสุดๆแล้วกับการวางโปรโมชั่นใช่ค่ะโอ้ยดีมากค่ะแล้วมีจุดไหนที่เป็นจุดฮอตแล้วเป็นจุดที่นิยมที่คนแบบว่าแพลนไปเที่ยวกับเลิฟอันดามันมากที่สุดอะคะฮอตใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าพูดถึงที่เอาเป็นแต่ละฝั่งดีกว่าได้ก็เป็นทางฝั่งพังงาเนี่ยตอนนี้ที่ฮอตนะคะคนไทยตอนนี้เที่ยวสุรินทร์กันเยอะมากเลยค่ะหมู่เกาะสุรินทร์ใช่ไหมคะใช่เพราะว่าที่หมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องของการดำน้ำตื้นหรือว่า snorkel อะนะคะซึ่งปะการังเขาแบบสมบูรณ์มีสีสันสวยงามแล้วก็ปลาที่นู่นเป็นปลาตัวใหญ่นะคะก็คนก็เลยตอนนี้แบบแฮปปี้เอนจอยมากเลยกับการที่ไปเกาะสุรินทร์โอ้เยี่ยมเลยนะอย่างนี้ครับและอย่างนี้บริการของทางเลิฟอันดามันมีอะไรบ้างคะอย่างถ้าเกิดคนเรานักท่องเที่ยวเราไปด้วยกันแล้วอันดามันมีตรงส่วนไหนบริการให้กับนักท่องเที่ยวบ้างฮะก็ของเลิฟอันดามันนะคะเราก็จะดูแลค่ะนะคะในส่วนของบอกเลยว่าลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นทริปกับเราเลยนะคะรับรองว่ากินอิ่มแน่นอนค่ะนะคะอย่างแรกที่มั่นใจได้นะคะเลิฟอันดามันเสิร์ฟจัดเต็มทุกเส้นทางแน่นอนนะคะแล้วก็นอกจากเรื่องอาหารการกินของเราที่ไม่เหมือนใครแล้วคือหลายๆคนคิดว่าขึ้นไปบนเกาะฉันจะต้องแบบทานข้าวกล่องหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าของเลิฟอันดามันเนี่ยเราขึ้นชื่อเรื่องของกินมากขึ้นชื่อเลยใช่ไหมไม่ใช่แค่เป็นแบบเรือพาไปดำน้ำอย่างเดียวนะแล้วก็ไกด์เราก็คัดมาแต่ฟิตทั้งนั้นเลยค่ะคัดมาแต่แบบคุณภาพเด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าของเราอะนะคะเป็นบริษัทที่เพิ่งจะเปิดได้6 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยไกด์ของเราก็ค่อนข้างจะมีความเป็นทีเนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดูแลลูกค้าแบบสนุกสนานพาไปแบบเหมือนอารมณ์เหมือนเพื่อนพาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเอนเตอร์เทนใช่มีทั้งเอนเตอร์เทนมีทั้งถ่ายรูปให้สอนท่าโพสอุ้ยดีอยากออกกำลัง
แบบ โอ้ยมันดีตรงท่าโพสต์มันดีตรงท่าโพสต์ เพราะว่าหลายๆคนไปบอกว่าเอ้ยโลเคชั่นดีสถานที่สวยแต่ว่าไม่พร้อมในเรื่องของการโพสต์บางทีคุณไปแค่แขนออกมาแต่ว่าที่นี่เขาแบบว่ามีสอนโพสต์ไม่ต้องห่วงค่ะท่านจะต้องได้ภาพเปลี่ยนโปรไฟล์ทั้ง365 วันแน่นอนโอ้อย่างงั้นเที่ยวจบแต่โพสต์ไม่จบอย่างนี้คุณมิวสิกทางฝั่งพังงาเนี่ยแนะนำเป็นสุรินทร์ไปแล้วแล้วรูทอื่นเป็นที่ไหนบ้างคะตอนนี้ที่ฮอตอยู่ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเป็นทางฝั่งภูเก็ตตอนนี้เป็นเกาะรอกค่ะโอ้ค่ะตัวนี้ก็คนจองไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะเยอะมากตอนนี้เป็นน้องใหม่คือเลิฟวันเพิ่งโอเปเรตได้ไม่กี่ปีนะคะแต่ว่าตอนนี้แบบยอดจองคนไทยนี่แบบเยอะมากเพราะว่าที่เกาะรอกเนี่ยยังมีความแบบเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ารายอาหารบนเกาะของเกาะรอกเนี่ยเราสามารถแบบว่าจัดเต็มนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของการดำน้ำ snorkel เขาก็ไม่แพ้ที่อื่นเพราะว่าเนื่องจากว่าที่เกาะ5คือเกาะรอกเนี่ยเราผูกกับเกาะ5ด้วยเพราะว่าเราออกจากฝั่งภูเก็ตนะคะก็เลยได้มีโอกาสดำน้ำแวะดำน้ำที่เกาะ5กันด้วยซึ่งเกาะ5เนี่ยกะละปังหาสวยมากและน้ำใสมากอันนี้คือต้องไปฝั่งจังหวัดไหนนะคะถ้าไปเกาะรอกเกาะ5ภูเก็ตค่ะอันนี้ต้องไปฝั่งภูเก็ตเนาะใช่ค่ะแล้วมีส่วนไหนหรือว่ารูทไหนอีกไหมคะแนะนำถ้าเป็นฝั่งระนองตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะน้องใหม่นะคะเราเพิ่งเปิดค่ะฝั่งเนื้อฝักตัวด้วยนะคะจะเป็นเกาะนาโอพีค่ะก็เป็นสองเกาะเนื้อเกาะพม่าก็จะเป็นนาโอพีเกาะมังกรใช่2เกาะใหม่เลยนะคะคือถ้าลูกค้าอยากไปแล้วก็อยากได้เที่ยวแบบรีแลกซ์พักผ่อนสักวันหนึ่งแล้วก็อยากได้ไปดำน้ำแอดเวนเจอร์สักวันหนึ่งเราก็จะแนะนำว่าให้ไปทั้ง2เกาะคู่กันเลยอ๋อก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วแบบนี้คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่เนี่ยทำไมฉันต้องเลือกเลิฟอันดามันแบบนี้ทางคุณมิวสิกแบบตอกย้ำยังไงดีกับคุณผู้ฟังที่แบบให้ความมั่นใจเขานิดนึงต้องบอกว่าของเลิฟอันดามันค่ะก็อย่างที่ให้เหตุผลไปนะคะเราเรื่องของบริการเราไม่แพ้ใครอยู่แล้วเรื่องของไกด์เอนเตอร์เทนหรือว่าถ่ายภาพเราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะจากที่หลายๆคนที่เคยได้มาเที่ยวก็จะมีรีวิวมาตลอดนะคะแต่ว่านอกจากเราจะพาเที่ยวสนุกสนานแล้วเราก็ยังเป็นบริษัทที่อนุรักษ์ด้วยค่ะค่ะอันนี้ต้องเป็นจุดใหญ่ใจความเลยนะคุณมิวสิกใช่ค่ะแต่หลายๆครั้งเห็นแบบว่านักท่องเที่ยวทำผิดกฎในที่นี้คือเหมือนแบบไกด์แนะนำว่าห้ามเอาอาหารให้กับปลานะหรือให้แบบช่วยกันแบบอย่าเอาอะไรลงไปในทะเลหรือทิ้งลงไปต้องบอกว่าไม่ใช่แค่แบบตัวนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะตัวไกด์ก็สำคัญตัวไกด์ต้องเป็นจุดหลักเลยนะที่ต้องคอยบอกกับนักท่องเที่ยวว่าต้องทำแบบไหนปฏิบัติตัวยังไงเยี่ยมเลยนะเลิฟอันดามันนี่เขาเลิฟจริงๆนะไปแบบดำน้ำแล้วเลิฟเพื่อจะให้ใต้ทะเลของเราเนี่ยยังคงสมบูรณ์คุณผู้ฟังถ้าสมมติฟังอยู่ตอนนี้สนใจเลิฟอันดามันคุณมิวสิกเราแบบมีโปรโมชั่นอะไรเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ฟังไหมคะอันนี้เราเตรียมมาเฉพาะอยู่แล้วนะคะสำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะถ้าสมมติว่าสะดวกที่จะจองทัวร์กับเลิฟอันดามันนะคะก็เราจะมี2ช่องทางด้วยกันนะคะก็จะมีทาง Facebook นะคะก็เป็น Facebook เลิฟเว้นวรรคอันดามันนะคะแล้วก็ทาง LINE นะคะก็คือจะมี2ช่องทางที่ตอนนี้คนไทยจองบ่อยนะคะก็ถ้าทักมานะคะในหลังจากเราออกอากาศแล้วนะคะภายใน7วันนะคะทักมาก็ส่วนลดพิเศษไปเลย200 บาทโอเคเลยนะวันนี้นะใน1 อาทิตย์นะคุณผู้ฟังใช่ก็จะหมดวันถึงวันอาทิตย์หน้าบอกว่าฟังมาจากเช็คอินกินเที่ยวนะฮะคุณมิวสิกลดให้ไปเลย200 บาทนะครับได้เลยค่ะคุณมิวสิกขาฝากนิดนึงนอกเหนือจาก Facebook Line แล้วยังมีหน้าเว็บไซต์ของ Love Andaman ด้วยไหมคะถ้าอยากเข้าไปเห็นเข้าไปดูเข้าไปแบบว่าเซอร์เวย์ก่อนที่จะตัดสินใจในส่วนของเว็บไซต์นะคะสามารถเข้าไปชมภาพนะคะหรือว่าในส่วนของรายละเอียดต่างๆก่อนได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรายละเอียดที่อัปเดตจริงๆตอนนี้ของเราจะอยู่ทางด้านหน้า Facebook ค่ะของ Love Andaman แล้วหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยไม่สะดวกที่จะดูผ่านเว็บทางเฟซแล้วก็ไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้คุณผู้ฟังเลยง่ายที่สุดเลยได้เลยค่ะสำหรับเบอร์โทรนะคะจะเป็นเบอร์076ค่ะ390ค่ะ390ค่ะ250ค่ะ250นะคะ076-390-250นะคะติดต่อกับ Love Andaman เพื่อจองแพ็กเกจไปดำน้ำได้เลยเป็นแบบเรืออย่างเดียวหรือว่าจะบวกที่พักไปด้วยก็ได้ใช่ทาง Love Andaman ใช่แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นทางคุณมิวสิกแจ้งมาแล้วว่าภายใน1 สัปดาห์หรือว่า7 วันหลังจากนี้ถ้าคุณสนใจไปกับ Love Andaman แจ้งเลยว่า
ฟังจากรายการเช็คอินกินเที่ยวนะคะก็จะได้ส่วนลดตรงนี้ไปด้วย ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณมิวสิกมากเลยนะคะที่มาแจกแจงว่า Love อันดามันมีดีอะไรบ้างแล้วก็น่าสนใจยังไงให้เราตัดสินใจที่จะไปเที่ยวกับ Love อันดามันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณมิวสิกขอบคุณมากๆเลยนะครับ ค่ะสวัสดี สวัส ค่ะ ดีครับ ค่ะคุณสริยานะคะรัตนภูมิหรือว่าคุณมิวสิกค่ะ Destination Service Manager ของ Love อันดามันแหมฟังแล้วเป็นยังไงพี่ส้มรู้สึกว่าอยากไปเลยอะไปเลยได้ไหมตอนเนี้ยไปเลยยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ต้องจัดรายการกันก่อน ตายแล้วคือใจแบบไปอยู่แบบแต่ละจุดแล้วว่าแต่ว่าถ้าหลังจบรายการนี้จะรีบโทรติดต่อเลิฟอันดามันไปเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันส่วนลด200 บาทใช่เพราะว่า7วันนะคือคุณไปเที่ยวกับเขาอย่างที่บอกคุณมิวสิกบอกไปแล้วว่ายังไงคุณประทับใจแน่ๆใช่หลายๆคนยังไม่มีแพลนที่ว่าจะไปยังไงหรือไปไม่เป็นคุณฝากเนื้อฝากตัวไว้กับเลิฟอันดามันเขาให้เขาช่วยพาคุณไปถึงที่หมายปลอดภัยแน่นอนและคุณประทับใจแน่นอนหรือว่าถ้าคุณแบบจะวางแผนการเดินทางยังไงอะไรยังไงแค่คุณแบบว่ามีจุดประสงค์ว่าคุณอยากจะไปดำน้ำที่นี่สมมติว่าพี่อยากไปดำน้ำที่ทะเลพม่าอย่างที่คุณมิวสิกบอกก็คือเกาะมังกรเกาะนาโอพีพี่โทรไปเลยตามหมายเลขที่คุณมิวสิกให้ไว้ก็คือโทรไปถามปุ๊บนี่อยากจะไปที่เกาะมังกรนาโอพีไปพักที่ระนองอยากไปแบบว่าเที่ยวแบบสนุกทาง Love อันดามันแนะนำยังไงโทรไปสอบถามได้เขาก็จะแจ้งว่ามีไปเกาะมังกรเกาะนาโอพีคุณอยากไปเที่ยวเฉพาะเรืออย่างเดียวไหมหรือว่าจะบวกรวมไปกับที่พักด้วยจริงด้วยซึ่งทาง Love อันดามันเนี่ยก็จะแจ้งเลยว่าบวกที่พักมีที่ไหนบ้างเป็น choice ให้คุณเลือกแล้วเมื่อกี้คุณมิวสิกบอกว่ามีตั้ง70กว่าแห่งนะฮะโรงแรมใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือคุณเลือกได้เลยตามใจชอบซึ่งทาง Love อันดามันเนี่ยเขาก็จะแจ้งรายละเอียดกับที่พักไว้เรียบร้อยนะคะใช่ครับคุณก็จะเห็นราคาเลยว่าค่าเรือเนี่ยบวกกับที่พักเนี่ยเป็นเท่าไหร่คุณจะได้วางบัดเจ็ตในการเดินทางถูกพอคุณได้แล้วเนี่ยติดต่อกับ Love อันดามันได้เรียบร้อยพอคุณติดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญการเดินทางใช่นะคุณก็ต้องดูว่าจะซื้อตั๋วเครื่องบินหรือว่าจะไปรถทัวร์หรือว่าคุณจะขับรถไปเองจริงด้วยตัวนี้คุณก็เลือกนิดนึงว่าเส้นทางที่คุณจะเดินทางเป็นเส้นทางยังไงนั่นไงนะคะถ้าเป็นพี่ส้มเนี่ยก็จะใช้เครื่องบินเพราะว่ามันสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางเพราะว่าเหมือนเราซื้อเวลาเนาะจริงด้วยเพราะว่าบางทีเราลาอาจจะไม่ได้นานถูกไหมฮะแล้วเราไปเราอยากที่จะซึมซับให้เต็มอิ่มอยู่ที่นั่นนานๆใช่เดินทางแบบชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเพลียการเดินทางด้วยแล้วก็ได้ใช้เวลาได้เอาเวลามาสำหรับการท่องเที่ยวในจังหวัดนั้นๆมากขึ้นจริงด้วยซึ่งต้องบอกว่าการเดินทางทุกรูปแบบนะถึงหมดแต่เพียงแค่ว่าคุณชอบเดินทางแบบไหนแค่นั้นเองเนาะฝากไว้ด้วยเนอะกับ Love อันดามันแต่ต้องบอกค่ะว่า Love อันดามันเขาการันตีนะว่ากินอิ่มแน่นอนกินอิ่มเพราะแอบไปเห็นรูปรีวิวอาหารของเขาใช่ไหมครับฮารุฮาราแล้วเขาจะมีวิธีจัดจานจัดโต๊ะที่เขาวางอาหารน่ะเขามีไอเดียนะในการวางอาหารในการจัดวางมีจานมีถ้าเป็นปกติคุณอาจจะเห็นว่าเป็นถาดหม้อสแตนเลสสีเงินธรรมดาเรียงๆเนาะแต่ที่นี่เขาแบบน่ารักอ่ะคุณนึกภาพถ้าคุณสไตล์แบบเป็นแนวฮาวายอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดเป็นแนวนั้นมีป้ายปักว่านี่คือ Love อันดามันเกาะนี้นะชี้เข้าไปที่ทานอาหารอะไรเงี้ยน่ารักมากๆเลยแล้วก็บนโต๊ะเนี่ยมีการตกแต่งนะตกแต่งโน่นนี่นั่นบางทีมันไม่ใช่อาหารแหละแต่ว่าเขาตกแต่งให้เพื่อความสวยงามคือมองไปเราอิ่มนะเราทานอาหารอร่อยของมีแบบเยอะมากแล้วก็แบบต้องบอกว่าแบบเห็นแล้วอยากอ่ะเห็นแล้วอยากกินมากจุดนี้น้องแจมจัดรายการคนเดียวเลยปะไม่อยากพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วไม่ไหวแล้วยังอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนิดนึงนะฮะงั้นหลังจากนี้พี่ไปเลยนะได้ตามสบายแจ้งใบลาพี่ด้วยแจ้งเวลาไปแล้วก็เป็นวันหยุดของน้องเจมไม่เกี่ยวกับพี่ไม่เกี่ยวดูใจร้ายไส้ละกรรมใจร้ายไส้ละกรรมมากเอาเป็นว่า Love อันดามันนี่น่าเที่ยวอีกหนึ่งบริษัทนะหลายๆคนบอกว่าคุ้นหูและกับชื่อนี้หลายๆคนบอกเคยไปเที่ยวและกับที่นี่ถ้าคุณเคยไปเที่ยวแล้วมีภาพสวยๆมาอวดอย่าลืมไปที่แฟนเพจของเรานิดนึงจ้าเช็คอินกินเที่ยวกับคุณผู้ฟัง FM 102ใช่ค่ะง่ายๆเนาะพิมพ์ไปเลยตรงช่องที่ให้พิมพ์เซิร์ชหาเนาะกดไลค์ไปนิดนึงเนาะเช็คอินกินเที่ยว
วรรคนะเป็นภาษาอังกฤษ FM 102เช็คอินกินเที่ยว FM 102แค่นี้ก็มาเป็นเพื่อนกันได้แล้วนะใช่ครับแล้วคุณผู้ฟังบอกว่าฟังเบอร์โทรไม่ทันของเลิฟอันดามันขอแจ้งอีกนิดนึงนะครับโทรไปที่ 076-390-250 ครับค่ะหรือว่า Facebook Love อันดามันก็ได้นะก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยเข้าไปดูรูปก่อนก็ได้ถ้าคุณยังไม่แน่ใจจะสวยจริงอย่างที่อรสมกับเจมส์ถนัดล่ำลือไว้หรือเปล่าหรือว่าอย่างที่คุณมิวสิกแจ้งไว้มันจะจริงหรือเปล่าเพลินหรือเปล่าเราไม่ไก่กาอันละเล่ไปดูมันไม่ดีเราไม่มา PR แน่นอนนะฝากไว้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้นะคะกับ Love อันดามันค่ะพาเที่ยวแบบรอบโลกไม่ใช่สิรอบทะเลไทยของเรานะคะไปกับ Love อันดามันเลยจ้ะน้องเจมส์สัปดาห์ที่แล้วเรามีแจกบัตรใช่กิฟต์วอเชอร์ของอันที่แอนนะครับ2 รางวัลนะครับรางวัลละ200 บาทใช่วันนี้เรามาประกาศชื่อผู้โชคดีดีกว่ารายชื่อผู้โชคดีนะคะท่านแรกนะคะคือคุณอัคเนย์ต้องหาค่ะได้รับไปแล้ว1 ใบปรบมือให้คุณอัคเนย์หน่อยและท่านที่2ครับผมยินดีด้วยกับคุณชนาพรเลิกเปลี่ยนนะครับโอ้ยต้องบอกว่าเป็นได้รับไปทานกันให้แบบอร่อยนะแล้วก็รอรับนะฮะเดี๋ยวเราส่งทางไปรษณีย์ไปให้คุณฟังค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามของคุณผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะแต่เสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วน้องเจมเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะกับรายการเช็คอินกินเที่ยวค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปดูหนังฟังเพลงกินของอร่อยพร้อมกับพาเที่ยวไทยในสไตล์ของอรสมแล้วก็เจมถนัดนั่นเองใช่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะเรื่องไหนที่ว่าใหญ่เรื่องไหนที่ว่าฮอตกรองข่าวเช้านี้พร้อมรายงานเชิงวิเคราะห์ข่าวและสถานการณ์ปัจจุบันโดยสมฤทัยทรัพย์สมบูรณ์และอัธยุทธบุตรศรีภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 ถึง 8:00 ทาง FM 102 www.nationradio.co.th Facebook Nation Radio Fanpage และแอปพลิเคชัน Nation Radio Nation Radio FM 102ชวนคิดชวนคุยสไตล์สุทธิชัยหยุ่นในรายการสุทธิชัยชวนคุยพร้อมชงให้เข้มข้นค้นให้ถึงก้นแก้วกับบทวิเคราะห์จากคอลัมน์กาแฟดำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 11:10 น. ถึง 11:30 ทาง FM 102 www.nationradio.co.th Facebook Nation Radio Fanpage และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Nation Radioวิทยุเนชั่น FM 102 MHz พาคุณไปกินเที่ยวลัดเลี้ยวดูศิลปะวัฒนธรรมสัมผัสประวัติศาสตร์แบบ Exclusive ทั้งในและต่างประเทศกับชัยแสงเกียรติชัยวณิชในรายการชิมทั่วไทยเที่ยวไกลทั่วโลกออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทางวิทยุเนชั่น FM 102 หรือฟังออนไลน์และย้อนหลังได้ที่ www.nationradio.co.th และ Nation Radio Application FM 102 Nation Radio คลื่นข่าวคุณภาพชีวิต